ผมชื่อเมฆฟ้าอายุ11ขวบบ้านผมอยู่ริมคลองฝัด9พ่อผมชื่อสิทธิ์แม่ผมชื่อแมวน้ำพริกปลาทูของแม่อร่อยมากบ้านผมมีรถไฟด้วยมาทีกับรถไม่ทันบางวันผมไปช่วยพ่อทำงานแยกขยะขายได้โลละ2บาททุกเสาร์อาทิตย์ผมได้ทำสิ่งที่ผมชอบที่สุดผมได้เตะบอลกับเพื่อนบางวันผมฝันว่าผมวิ่งอยู่บนสนามใหญ่ผมได้ยินเสียงเชียร์ทุกคนเชียร์ผมอยู่